ค่ะวันนี้เราจะมาทำDalgona Coffeeนะคะหรือว่าภาษาเกาหลีหน้าตาแบบนี้달고나 커피 ก็คือตอนนี้ก็เช้าแล้วแต่ว่าเราไม่ได้กินกาแฟเราจะทำให้ป๊ากับแม่กินนะคะนั่นแหละไปทำกันเลยก็จะมาเตรียมของนะคะก็จะมีกาแฟเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะกาแฟสำเร็จที่แบบไม่ได้ผสมอะไรมาเลยแบบกาแฟเปล่าๆอะ instant coffee นะคะแล้วก็เป็นชูการ์น้ำตาลแล้วก็ถ้วยเอาไว้ตีแล้วก็ที่ตีนะคะโอเคน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มทำเลยก็ต้องใส่กาแฟก่อน1 ช้อนโต๊ะต่อไปก็คือน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะแล้วก็ตวงมาแล้วก็ทิ้งแล้วก็น้ำร้อนนะคะ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันAll I do is adore you all of the time. I like to. I like to. I like to love you every day. I like to love you. 2 hours later. I like to love you. If I lay down, I like to love you. The next day. เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไปให้ป๊ากับแม่ชิมกันผมว่าอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อย อร่อย ดื่มเลยดื่มไปปะให้ลองดื่มแบบดื่มอร่อยจริงๆผ่านให้ผ่านไปปะ โอเคเลิศ ผ่านไหมผ่าน ผ่าน ผ่านเปล่า ผ่านเลิศ ทุกคนเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้ป้ากับแม่กินแล้วก็ผ่าน แล้วก็แล้วก็จะปิดแล้วก็จะปิดช่องแล้วนะคะไม่ใช่ปิดช่อง What the fuck ก็จะปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรต้องคอยดูกันบ๊ายบาย